เดิมมีปัญหาอะไรคะ เรื่องหมานะครับพี่หมาก็เรื่องกลิ่นตัวนี้เป็นหมาพันธุ์แบบพันธุ์ฟิลล่าตัวใหญ่ขนเขาจะหนาแต่สั้นทีเนี้ยมันก็จะขับเหงื่อออกมาแล้วก็จะมีกลิ่นเหม็นสาบอาบน้ำวันสองวันก็เหม็นเน่าอีกแล้วซื้อน้ำยาตามท้องตลาดมาล้างก็อยู่ได้2-3 วันก็กลิ่นใหม่อีกแล้วกระทั่งกลิ่นตัวที่สะสมอยู่ตามพื้นบ้านนี่ก็เยอะพอได้ที่รู้จักกันแนะนำมาใช้ไมโครเบสผมก็เลยเอาลองอาบน้ำเสร็จก็หยอดไมโครเบสเนี่ยผสมน้ำสักครึ่งฝาเล็กๆใส่ฟอกฉีดแล้วครั้งแรกนี่อยู่ได้ประมาณ 4-5 วันกลิ่นก็เริ่มมาแล้วผมก็ล้างอาบน้ำหมาใหม่ใช้น้ำยาปกตินะแชมพูล้างทั่วไปเนี่ยแล้วก็รอบ2ฉีดนี่ก็ขยับขึ้นมาเป็น7 วันเนี่ยทำครั้งที่3เนี่ยที่ใช้ทดลองใช้เนี่ยรอบนี้อยู่ได้เป็น10 วันกลิ่นจะไม่เหมือนเมื่อก่อนกลิ่นจะแบบถึง10 วันแล้วมันก็มีกลิ่นธรรมชาติกลิ่นตัวไม้แล้วแต่ว่ามันเบาแล้วก็เหม็นน้อยมากตัวไม้นี่ก็ผสมกับฝาใส่พวกที่ฉีดหลังอาบน้ำที่จะช่วยเรื่องกลิ่นได้ดีมากครับ ความประหยัดในการใช้โปรดักต์ตัวเนี้ยสินค้าตัวเนี้ยค่ะ คุ้มค่าดีไหมคะ ผมเพิ่งจะใช้ไปฝาเดียว จะ2 เดือนแล้ว ใช้ไป1 ฝา ครับ